สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นายเทคโนชาแนลช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนและการสร้างรายได้ออนไลน์วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของ World Wide Web คืออะไรนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่ทำงานออนไลน์นะครับเวลาที่คุณใช้เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าคุณควรจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับอย่างน้อยก็เรียนรู้พื้นฐานการใช้งานเว็บไซต์ให้เก่งนะครับก็จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือว่าในเรื่องของการขายของออนไลน์หรือว่าทำงานออนไลน์นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับผมยกตัวอย่างเว็บไซต์ของผมขึ้นมานะครับอันนี้คุณจะเห็นได้ว่าในชื่อเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีคำว่า www แบบนี้ปรากฏอยู่ทางด้านหน้าในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเข้าเว็บไซต์คุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องพิมพ์คำว่า www ก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อของเว็บไซต์ของเราแต่ในปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้นเพราะฉะนั้นสังเกตว่าเราเพียงแค่เราพิมพ์แค่ชื่อเว็บไซต์ตามด้วย เข้าไปนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่หน้าของเว็บไซต์นั้นได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูความหมายจริงๆแล้วว่าWorld Wide Web เนี่ยมันหมายถึงยังไงเวลาเขาเขียนตัวย่อเขาจะเขียนเป็น W 3ตัวแบบนี้นะครับตัว World Wide Web เองก็คือระบบการเชื่อมโยงเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกันนะครับผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์โดยผู้ใช้นะครับสามารถเข้าถึงเอกสารเหล่านี้ได้จากอุปกรณ์ใดก็ได้ที่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคือความหมายสั้นๆของ World Wide Web ซึ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่าคุณอ่านประโยคนี้อย่างครบถ้วนคุณจะเข้าใจความหมายของ World Wide Web แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับรายละเอียดของ World Wide Web เนี่ยมันมีอะไรที่เกี่ยวพันกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ผมกำลังจะบรรยายเพิ่มเติมเนี่ยคุณจะเข้าใจ World Wide Web มากยิ่งขึ้น มาดูกันต่อเลยนะครับส่วนประกอบของ World Wide Web ที่สำคัญได้แก่เว็บเพจนะครับในความหมายที่เขียนสั้นๆตรงนี้นะครับเว็บเพจคือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่เก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เก็บอยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์และสามารถเข้าถึงได้จากเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเพจประกอบด้วยข้อความรูปภาพวิดีโอและสื่อต่างๆผมพาคุณมาดูหน้าเว็บเพจอันนี้เป็นหน้าเว็บเพจของผมนะครับซึ่งอยู่ภายในเว็บไซต์ naitechno.com นั่นแหละครับคุณก็จะเห็นว่าก็จะมีข้อความ จะมีรูปภาพแล้วก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราสร้างเว็บไซต์ขึ้นมายังไงก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับต่อมาก็คือเรื่องของเว็บไซต์เว็บไซต์คือชุดของเว็บเพจคำว่าชุดของเว็บเพจคือเว็บเพจหลายๆหน้าที่เชื่อมโยงอยู่ด้วยกันเว็บไซต์มักจะมีเนื้อหาที่คล้ายคลึงกันเช่นเว็บไซต์ข่าวแน่นอนครับคำว่าเนื้อหาคล้ายคลึงกันเวลาที่เราเปิดเว็บไซต์เกี่ยวกับข่าวเนี่ยนะครับก็จะเป็น เนื้อหาที่เป็นข่าวก็จะมีเนื้อหาที่เป็นเรื่องอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็คือความหมายของเว็บไซต์และเพื่อให้คุณเข้าใจเว็บไซต์มากยิ่งขึ้นนะครับผมได้ทำลักษณะแบบนี้มาให้คุณดูเพื่อให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโครงสร้างของเว็บไซต์เนี่ยหน้าแรกนะครับเราจะเรียกว่าหน้าโฮมเพจนะครับแล้วก็หน้าย่อยๆที่อยู่ภายในเว็บไซต์นั้นๆจะเรียกว่าหน้าเว็บเพจหน้าโฮมเพจเนี่ยนะครับ จะมีเพียงหน้าเดียวเท่านั้นแล้วก็หน้าเว็บเพจสามารถมีได้หลายๆหน้าแล้วก็เมื่อรวมหน้าโฮมเพจแล้วก็หน้าเว็บเพจทุกๆหน้าเข้าด้วยกันเราก็จะเรียกว่าเว็บไซต์นั่นเองต่อมานะครับก็คือเว็บเบราว์เซอร์คือโปรแกรมที่ใช้ในการเปิดดูเว็บเพจเว็บเบราว์เซอร์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยจะมี Google Chrome Firefox Safari หรือว่า Opera นะครับทีนี้ผมพาคุณไปดูหน้าตาก่อน Google Chrome ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ Firefox นะครับหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เอามาให้ดูกันนั่นก็คือ Opera ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งเป็นโปรแกรมในการเปิดหน้าเว็บเพจหรือว่าเป็นโปรแกรมในการเปิดหน้าเว็บไซต์นั่นเองปัจจุบันนะครับตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมีให้คุณใช้งานได้ทั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์บนแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนมีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเว็บเพจเว็บไซต์หรือว่าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ทั้ง3ตัวนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับ World Wide Web ทั้งหมดเลยนะฮะมาดูกันต่อเลยต่อมานะครับก็คือ HTTP Hypertext Transfer Protocol นะครับก็คือโปรโตคอลที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็เว็บเซิร์ฟเวอร์เวลาเราพูดถึงเว็บเนี่ยเว็บเบราว์เซอร์นั่นก็คือโปรแกรมที่เราใช้ในการเปิดหน้าเว็บแล้วเว็บเซิร์ฟเวอร์คืออะไรเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับคือคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ๆที่เราได้จัดวางไฟล์นะครับเอาไว้บนนั้น
ไฟล์ที่ว่านั้นก็คือเอกสารเมื่อช่วงต้นที่ได้บรรยายไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวเว็บเบราว์เซอร์ก็จะไปร้องขอว่าถ้าอยากจะเปิดหน้าเว็บเพจขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องทำงานผ่านตัว HTTP หรือว่า Hypertext Transfer Protocol นั่นเองสำหรับเรื่องราวของ HTTP นะครับผมจะขยายความให้ใน EP อื่นๆถ้าหากว่าคุณสนใจนะครับผมรบกวนเลยพิมพ์เพิ่มเติมนะครับในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าคุณสนใจที่อยากจะเรียนรู้เรื่องราวของอินเทอร์เน็ตเรื่องใดๆเพิ่มเติมนะครับเมื่อผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับถ้าหากว่าคุณอยากดูผมก็จะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้โอเคทีนี้เรามาดูหน้าตาของเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่อันนี้ไม่ใช่หน้าตาของเว็บเซิร์ฟเวอร์เนื่องจากว่าผมหาภาพให้ไม่ทันนะครับก็เลยไปเอา AI generate รูปภาพขึ้นมาแล้วก็ได้เป็นภาพของ Data Center ขึ้นมานะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ต่างๆจะถูกวางเอาไว้ในแลกในตู้แบบนี้นะครับแล้วก็จะถูกเลี้ยงเอาไว้ด้วยไฟฟ้าตลอด24ชั่วโมง365วันนั่นหมายความว่าทำไมเราเข้าเว็บไซต์ได้เนื่องจากว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ไม่ได้ถูกปิดนั่นเองเปิดตลอดเลยนะครับ365วัน24ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำตอบว่าทำไมเราจึงสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีงบประมาณมากเขาก็จะไปเช่าโฮสติ้งคำนี้คุณคงเคยได้ยินนะครับแต่หากว่าเว็บไซต์เหล่านั้นเป็นของบริษัทเนี่ยเขาก็จะตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเลยนั่นก็คือซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์เข้ามาฝากไว้ใน Data Center แบบนี้หรือเขาจะตั้งไว้ที่บริษัทก็ไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่าเวลาเราติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราจะต้องมีห้องพิเศษห้องหนึ่งที่ติดตั้ง Air Condition เอาไว้นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างๆเหล่านี้ทำงานหนักๆเนี่ยก็จะมีความร้อนสะสมแล้วก็จะเกิดอาการแฮงก์แล้วก็ทำงานไม่ได้เป็นผลทำให้เข้าเว็บไซต์ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นนะครับที่ห้องเซิร์ฟเวอร์จะต้องติดตั้ง Air Condition เอาไว้ด้วยต่อมาครับก็คือ HTML Hypertext Markup Language นะครับก็คือภาษาที่ใช้ในการสร้างเว็บเพจนะครับลักษณะของภาษาที่ใช้ในการสร้างเว็บเพจเนี่ยตรงนี้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์แต่ว่าภาษา HTML ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างง่ายเนื่องจากว่าเวลาเขียนคำสั่งต่างๆหรือว่า syntax ต่างๆเนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีการสมมาตรกันของแท็กต่างๆอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของภาษา HTML ได้เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปนั่งเรียนภาษา HTML แบบให้มันแอดวานซ์มากเนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงภาษา HTML เท่านั้นหากแต่ยังมีภาษาอื่นๆอย่างเช่น PHP หรือว่า ASP หรือว่าภาษาอื่นๆอีกมากมายที่เขาจะนำมาใช้สำหรับสร้างเว็บไซต์นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า CMS นะครับนั่นก็คือ Content Management System นะครับบริหารจัดการข้อมูลเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดายอย่างเช่นพวก Joomla นะครับอย่างเช่นพวก WordPress อะไรพวกเนี้ยหรือว่าถ้าหากคุณไม่ต้องการที่จะลงทุนใดๆเลยคุณก็ใช้Blogspot ของ Google ก็ได้ในการที่จะเขียนบล็อกขึ้นมานะครับบล็อกเหล่านั้นก็จะมีลักษณะเป็นหน้าเว็บเพจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือภาพรวมนะครับของภาษา HTML ที่ใช้ในการสร้างหน้าเว็บเพจขึ้นมานะครับบทสรุปนะครับในช่วงแรกๆของการพัฒนาอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ส่วนใหญ่นะครับจะต้องใช้โปรโตคอล HTTP เพื่อให้บริการการพิมพ์ World Wide Web ด้านหน้าจึงช่วยให้เบราว์เซอร์สามารถระบุได้ว่าเว็บไซต์นั้นนะครับเป็นเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตนะครับปัจจุบันนะครับเวลาจะเข้าเว็บไซต์ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องพิมพ์ www ด้านหน้าอีกต่อไปนะครับเนื่องจากโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อย่างเช่น Google Chrome อย่างเช่น Mozilla Firefox Microsoft Edge หรือว่าจะเป็น Opera เนี่ยนะครับจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับโดยส่งคำขอไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์โดยใช้โปรโตคอล HTTP นะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไประบุโปรโตคอล HTTP ด้านหน้าอีกต่อไปด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นแล้วว่าเวลาที่เราจะเข้าเว็บไซต์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เพียงแค่พิมพ์ชื่อของเว็บไซต์แล้วก็ตามด้วย .com หรือว่า อื่นๆที่เว็บไซต์นั้นได้จดหรือว่าลงทะเบียนโดเมนเอาไว้นะครับโดยสรุปแล้วนะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าส่วนประกอบต่างๆที่รวมตัวกันนะครับเป็น World Wide Web เนี่ย
จะมีส่วนประกอบอยู่หลายๆส่วนอันนี้ผมย้อนกลับมานะครับก็จะมีส่วนของเว็บเพจจะมีส่วนของเว็บไซต์จะมีส่วนของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับจะมีส่วนของ HTTP ที่เป็นโปรโตคอลแล้วก็จะมีส่วนของภาษาที่ใช้ในการเขียนเว็บไซต์และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของความหมายของ World Wide Web ว่า World Wide Web คืออะไรแล้วก็มีส่วนประกอบอะไรหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตามใน Techno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและถ้ามีคำถามใดๆนะครับเกี่ยวกับความหมายของ World Wide Web เพิ่มเติมนะครับคุณพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับจะเข้ามาตอบในทุกๆคำถาม EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ